ก็กราบสวัสดีพี่ๆชาวเซเว่นไนท์รีเบิร์ทุกท่านนะครับก็พบกับผม PWF Channel เช่นเดิมนะครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆทุกท่านมาดูข้อมูลของเกม Seven Nights Rebirth กันนะครับว่า5ตัวละครเริ่มต้นที่เราควรจะรีไอดีหามีตัวละครอะไรบ้างนะครับซึ่งผมบอกไว้ก่อนผมเป็นผู้เล่นจากเซิร์ฟเกาหลีเหมือนกันแต่ว่าผมเล่นแค่2เดือนแรกเท่านั้น2เดือนที่ผ่านมาผมไม่ได้เล่นเลยนะครับอันนี้จะเป็นข้อมูลจากที่ผมเข้ามาแล้วก็เห็นตัวละครเขายังเล่นอยู่นะปัจจุบันเนาะซึ่งว่ามันเป็นตัวอัปเดตเข้ามาแล้วก็จะเป็นตัวที่เข้าเซิร์ฟ Global มาในเร็วๆนี้ด้วยนะครับซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นั่นแหละเดี๋ยวจะมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวรับชมในคลิปวิดีโอนี้เลยก่อนจะไปชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผม PWF Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับผมและพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจที่จะเติมเกมออนไลน์นะครับผมแนะนำเลยร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมใช้งานอยู่ร้านนี้อยู่แล้วนะครับรับเติมเกม24ชั่วโมงนะครับผมซึ่งพี่ๆสามารถเข้าเว็บไซต์นะครับ Line แอดหรือ Facebook ก็ได้ซึ่งถ้าเข้าผ่านเว็บไซต์นะครับจะมีเกมให้เลือกเยอะมากมายว่าจะเป็น PUBG Mobile Identity V นะครับ Mobile Legends Bang Bang หรือจะเป็น RV RMC ก็ได้ทั้งนั้นนะครับสามารถเติมเกมถูกไวปลอดภัย24ชั่วโมงได้ที่ร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมอย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจาก PWF Channel ของเรานะครับพี่ๆอาจจะได้ส่วนลดพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษจากทางร้านได้นะครับฝากไว้ด้วยกับร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมและพี่ๆท่านใดที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบออโต้นะครับแล้วไม่มีเวลามานั่งปล่อยบอทตลอดเวลานะครับวันนี้เบสขอเสนอเลยนะครับ UG Phone นะครับผมแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยพี่ๆฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วสะดวกมากนะ UG Phone เนี่ยเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งเลยที่ช่วยให้พี่ๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแม้โทรศัพท์พี่จะดับไปแล้วหรือคอมจะปิดไปแล้วก็ตามหรือว่าจะนอนหลับก็ตามนะครับตัวเกมก็จะฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาเลยเหมาะสำหรับพี่ๆที่อยากจะเติบโตแบบรวดเร็วนะครับและไม่อยากจะเปิดมือถือให้แบตเสื่อมหรือแบตบวมแบตระเบิดตุ้มขึ้นมานะครับผม UG Phone จะเข้ามาช่วยในส่วนนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจนะครับผมแนะนำให้พี่ๆลองใช้เป็นตัว MVP นะครับซึ่งมันจะแพงกว่าปกติถึง1เท่าเลยแต่ว่าสเปคนะครับผมมันจะดีกว่าตัวอื่นนะครับถึง3เท่าเลยใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าด้วยสำหรับตัว MVP นะครับผมถ้าพี่ๆสนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้ที่ลิงก์ใต้ดีคริปชั่นนี้เลยนะครับผมอย่างที่พี่ๆทราบจากหน้าปกคลิปนะครับผมตัวละครที่เราควรจะรีดีหานะครับผมจะมีทั้งหมด5ตัวละครที่ผมจะยกเข้ามานะซึ่งจะไม่มีป้าป๋าแทโอของเรานั่นเองซึ่งตัวแทโอมันจะเป็นตู้เลดอัพอยู่แล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องมีตัวละครมันก็ได้นะครับเพราะว่าเกมทำมาให้แล้วผู้เล่นใหม่ทุกท่านนะครับจะมีตู้ทั้งหมดมีตู้มือใหม่ตู้เรียกอัศวินธรรมดาแล้วก็เป็นตู้แทโอนะครับผมผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่กลับมาเล่นก็จะมีตู้นี้กันหมดนะครับแล้วก็จะมีตู้ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับผมมีกล้าเป็นตัวละครไทยนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งจำไม่ได้แต่หลักๆก็เปิดเอาแทโอสักที2ก็คือ2ดาวเปิด3ตัวครับเปิดแทโอให้ได้3ตัวนะครับตอนเล่นตอนแรกเราไปดูตัวที่เราควรจะมีใน ID ก่อนดีกว่านะครับตัวละครแรกเลยนะครับตัวละครคู่บุญที่ทุกบ้านควรมีครับนั่นก็คือบิสกิตเป็นตัวละครที่เอาไว้ตีบอสลุยด่านก็ได้นะครับเขาเป็นโกงมากสกิลของเขานะครับสกิลแรกนะครับจะกดบัฟให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับเพื่อนที่ตีแรงที่สุดนะครับ1เป้าแต่ถ้าทำเป็น C6 หรือว่าทำอัพ6ดาวและซ้ำ6ตัวละบิสกิตก็จะเพิ่มเป็น2เป้านะครับก็ทำให้เพื่อนตีแรงบอสแรงขึ้นแล้วก็เพิ่มจุดอ่อนด้วยนะครับบิสกิตจะโกงมากๆในจุดนี้นะครับสกิลถัดไปบิสกิตคือล้างบัฟศัตรูครับผมก็ตรงตัวเลยล้างบัฟศัตรูที่มีบัฟมากที่สุดนะครับพาสซีฟคือลดเกราะศัตรูตลอดเวลาเราไม่จำเป็นต้องมี S อีกแล้วนะครับผมเราสามารถใช้บิสกิตแทน S ได้เลยเก่งเหมือนกันนะครับผมแล้วถ้าเราปลด C2 นะครับผมพันธมิตรทุกคนที่อยู่ในทีมเรานะครับจะโดนสกิล5เป้าเบาลง 20% นั่นเองบอกเลยว่าโคตรโหดสำหรับบิสกิตนะครับตัวละครถัดไปนะครับผมนั่นก็คือปาสคาลนั่นเองปาสคาลเป็นตัวละครตีบอสแล้วก็ลงได้ทุกคอนเทนต์เหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวเป้าเดี่ยวนะปาสคาลจะมีสกิลยิงเลเซอร์แค่สกิลเดียวที่เป็นสกิลดาเมจนะครับผมแต่ว่ามันแรงโคตรถ้าเราสามารถทำ6ดาวได้
สกิลนี้จะติดคริติคอลแน่นอนนะครับเราก็ทำแค่ค่าคีย์แดมหรือทำค่าโจมตีอย่างเดียวก็แรงแล้วนะครับสกิลนี้นะครับประตูสู่ความมืดจะกดแล้วรีเซ็ตสกิลทั้งสกิลนี้ของปัสคาลนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองติด Void Shield Void Shield คืออะไรครับ Void Shield คือการดาเมจเป็นฮิตนะครับผมมันจะกันได้ทั้งหมดคือ2ฮิตนั่นเองสำหรับปัสคาล6ดาวนะถ้ายังไม่6ดาวก็จะกันได้1ฮิตอะไรพวกนี้น้อยลงไปนะครับส่วนพาสซีฟของปัสคาลคือเพิ่มค่าคีย์แดมตัวเองกับค่าพลังเวทให้กับตนเองนั่นเองสำหรับปัสคาลนะครับก็เล่นง่ายๆคือยิงเลเซอร์รีสกิลยิงเลเซอร์ตัวมันยิงอย่างเดียวนะครับไม่มีอะไรเลยตัวนี้บอกเลยว่าใช้เป็นดาเมจหลักได้แรงมากๆลงได้ทุกคอนเทนต์เลยนะครับตัวละครถัดไปคือลีน่านะครับเป็นตัวละครที่ must have เหมือนกันแต่ว่าอันนี้ผมขอแค่พูดถึงละกันไม่จำเป็นต้องรีหาก็ได้นะตัวลีน่าจะเป็นตัวที่เก่งมากๆสามารถลดกอดศัตรูได้ฮิวเพื่อนได้นะครับผมมีออร่าเพิ่มต้านCCให้กับเพื่อนด้วยแต่ว่าถ้าเราเติมเงิน35 บาทตัวนี้ก็จะได้รับไปฟรีๆแต่ถ้าใครไม่เติมเงินเลยหรือเล่นแบบสายฟรีเลยผมแนะนำว่าควรจะรีหาลีน่าไว้สักตัวหนึ่งนะสำหรับคนที่ไม่เติมเงินนะครับแต่ถ้าใครมีงบหน่อยสัก35 บาทก็สามารถได้รับได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องรีหาให้ดีเลยนะครับก็เป็นตัวที่3แล้วกันถัดไปครับตัวละครที่4ของเรานะครับนั่นก็คือเมลครีนั่นเองพี่ๆที่เล่นเซเว่นไนท์ภาคอื่นมาอาจจะไม่รู้จักตัวละครนี้ก็เป็นได้สำหรับคนที่เล่นเซเว่นไนท์2เมลคีไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะครับหรือใครที่เล่นเซเว่นไนท์ภาคแรกเมลคีอาจจะไม่ได้ดู OP มากแต่บอกเลยว่าภาคนี้เซเว่นไนท์รีเบิร์ธเมลคีเก่งมากๆนะครับเป็นทีมของนักเวทนั่นเองซึ่งสกิลของเขาก็คือปาดศัตรูทั้งหมดทำให้ติดสตันนะครับเป็นสกิล CC ค่อนข้างจะโกงนะครับก็สามารถสตันหมู่ได้อีกสกิลหนึ่งเป็นสกิลหากินของเขาเลยการทดลองต้องห้ามนะครับผมแต่สกิลตัดฮิลใส่ศัตรูนะครับแต่ถ้าฝั่งเรามีนักเวทเกิน3คนขึ้นไปจะมอบทวนกระแสพลังเวทนะครับผมศัตรูโดนสกิลนะครับจากฝั่งเรายิงเข้าไปจะทำให้โดนดาเมจเพิ่มอีกเข้าไปอีกนะครับก็คือแรงโคตรๆนะครับบอกเลยว่าโดนดาเมจดอทกันตายโหงบอกเลยยืนไม่ไหวแล้วครับถ้าเมลคีแปะสกิลนี้ไปแล้วนะส่วนพาสซีฟของเมลคีนะครับผมจะทำให้ศัตรูทั้งหมดโดนCCง่ายขึ้น 28% แล้วก็เมลคีจะไม่โดนความเสียหายเกิน 40% ของเลือดนั่นเองนะครับก็คือจะโดนตีประมาณ3ทีถึงจะตายนะครับสำหรับเมลคีนะฮะถ้าเราปลด C2 นะครับเมื่อเริ่มต่อสู้นักเวท3ตัวในทีมเรานะครับผมจะได้บัฟตัวนี้ทันทีเลยทวนกระแสพลังเวทนั่นเองนะครับก็ทำให้เล่นง่ายแนะนำว่าปลดสัก C2 กำลังดีนะสำหรับเมลคีนะครับผมตัวละครสุดท้ายที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนควรมีนั่นก็คือยอนฮีนั่นเองนะครับยอนฮีเป็นตัวละครที่โกงกว่าป้าป๋าแทโออีกนะแล้วเป็นตัวสกิลหมู่เหมือนกันนั่นเองนะครับแต่เป็นทีมของนักเวทที่เอาไปเล่นคู่กับเมลคีได้ส่วนป้าป๋าแทโอจะไปเล่นกับตัวกายภาพต่างๆนะครับผมว่าจะเป็นเอสอะไรพวกนี้ได้นะครับผมเรามาดูยอนฮีดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับยอนฮี C2 จะไม่ค่อยมีอะไรมากก็คือทำให้การตีธรรมดาเป็นตี2เป้านั่นเองนะครับก็จะไม่ค่อยหวือหวาแต่ตีมีโอกาสทำให้ศัตรูติดหลับนะครับถ้าศัตรูติดหลับโดนดาเมจมากกว่า 7% ก็จะตื่นทันทีนะครับผมสกิลแรกดัชนีมูชินหรือดัชนีทำลายล้างนะครับสกิลนี้จะยิงใส่ศัตรูแล้วก็ลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนิทานนิรันดรสกิลนี้โคตรแรงนะครับไม่สนป้องกันแล้วยิงโคตรแรงด้วยนะครับแต่เด็ดจริงๆของเขาอยู่ที่พาสซีฟจะทำให้ตัวเองมี Void Shield 3 ครั้งนะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังเวทให้กับพันธมิตรทั้งหมดนะครับสำหรับทีมเวทก็จะ OP มากๆแล้วเมื่อตี6นะครับจะเพิ่มดาเมจเวทให้กับตนเอง3เทิร์นเมื่อเริ่มเกมนั่นเองก็คือจะแรงมากๆแต่แรงแค่3เทิร์นเท่านั้นนะหลังจาก3เทิร์นยอนทีก็จะเบาลงนะครับแต่แค่นี้ก็โกงมากๆแล้วสำหรับยอนทีนั่นเองนะครับเอาล่ะครับเป็นยังไงกันบ้างกับตัวละครที่ผมให้ดูเบื้องต้นนะครับ5ตัวละครที่ควรจะมีติด ID ตอนที่เรารี ID ในตอนแรกนะครับผมจริงๆก็ประมาณ4ตัวนั่นแหละลีน่าเราขอไม่นับแล้วกันเพราะเป็นตัวละครที่เราสามารถเติมเงินเพื่อหามันได้นะครับก็จะมียอนฮีนะครับผมที่ควรจะมีเลยนะครับจริงๆวานเนซ่าก็น่ามีนะแต่มีแค่ยอนฮีไปก่อนยอนฮีเมลครีนะครับบิสกิตแล้วก็เป็นตัวปาสคาลนั่นเองนะครับลีน่าซึ่งบอกเลยว่าแทบจะเป็นตัวเวททั้งหมดนะครับเพราะว่าเบต้าเวทตอนนี้โหดมากๆสำหรับเซิร์ฟที่จะเข้ามานะครับก็วันนี้ผมPDWF Channel ก็มาแชร์ข้อมูลประมาณนี้อาจจะมีประโยชน์ให้กับพี่ๆเล็กน้อยอาจจะไม่ได้มากหรอกแต่ก็ทำด้วยอยากให้พี่เข้าใจเกมนี้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เริ่มต้นได้สบายกว่าคนอื่นนะครับผม PDWF Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนและพบกันในเกม Seven Nights Rebirth ที่จะเปิดในวันพรุ่งนี้18 กันยายน
แล้วพบกันในไลฟ์สตรีมหรือคลิปวิดีโอหน้านะครับส่วนนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ